ปี 2026 โลกของเรากำลังหมุนด้วยเทคโนโลยี AI ที่ล้ำสมัยสุดๆเลยนะคะ แบบแข่งขันกันด้วยสมองกลอัจฉริยะที่ประมวลผลข้อมูลมหาศาลในเสี้ยววินาที แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเบื้องหลังความล้ำยุคพวกเนี้ยกลับต้องพึ่งพาสายเลือดแห่งอุตสาหกรรมยุคเก่า อย่างบริษัทเหมืองถ่านหินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติ เป็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากครับ ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกความขัดแย้งที่น่าทึ่งนี้ผ่านข้อมูลจริงกันเลย นี่คือการชำแหละผลประกอบการไตรมาสแรกปี 2569 ของแบรนด์พูค่ะ กับหัวข้อที่ว่าแบรนด์พู Q169 กำไรคืนชีพ 376 ล้าน ชำแหละนิวโคร่างทองและจุดรับ PBV 0.4 เท่า โอ้โห ชื่อหัวข้อวันนี้ดุดันมากครับ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้จัดเต็มมากนะครับ ทั้งรายงานงบการเงินฉบับเต็ม ข่าวสารการปรับโครงสร้างแล้วก็บทวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำหลายแห่งเลย ภารกิจวันนี้ของเราก็คือการถอดรหัสค่ะว่ากำไรที่พลิกฟื้นกลับมาเนี่ยของจริงหรือแค่ตัวเลข แล้วก้าวต่อไปสู่การควบรวมกิจการมันจะปลดล็อกมูลค่าได้ยังไง คือถ้าให้เปรียบเทียบสถานการณ์ของแบรนด์พูตอนนี้ ภาพที่ชัดเจนที่สุดคงเป็นแบบพญาอินทรีที่กำลังผลัดขน อะไรแบบนี้มั้งครับ เห็นภาพเลยครับ ช่วงที่ผ่านมาราคาพลังงานโลกสวิงหนักมาก ค่าเงินก็ผันผวน อินซีตัวนี้ก็ดูเหมือนจะบาดเจ็บขนหลุดร่วงไปบ้าง แต่กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยทั้งการเตรียมควบรวมกิจการเป็นนิวโคแล้วก็การหอบเงินสดไปลุยโครงสร้างพื้นฐาน AI มันคือแบบการดึงขนเก่าที่เสื่อมสภาพออก เพื่อเตรียมสยายปีกทะยานรอบใหม่ในร่างทองที่แข็งแกร่งกว่าเดิมใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ ทีนี้เรามาเริ่มแกะรอยแรกบนหน้ากระดาษงบการเงินกันก่อนเลยดีกว่า ไตรมาสแรกของปี 2569 เนี่ย ตัวเลขกำไรสุทธิโผล่มาที่ 376.53 ล้านบาท หรือประมาณ 12 ล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้โหพลิกฟื้นกลับมาเป็นบวกได้เลยนะครับ หลังจากที่ปีก่อนหน้าเผชิญภาวะขาดทุนมาครับ แต่ว่าพอเราเอามีดหมอมากรีดดูไส้ในของตัวเลข 376 ล้านบาทนี้เนี่ย จะเห็นความซับซ้อนซ่อนอยู่ครับ คือผลการดำเนินงานปกติหรือ core operation จริง ๆ แล้วยังบันทึกผลขาดทุนอยู่ประมาณ 53 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เดี๋ยวค่ะ ขอเบรกตรงนี้ก่อนเลย ขาดทุนตั้ง 53 ล้านเหรียญ แล้วทำไมบรรทัดสุดท้ายมันตีลังกากลับมาเป็นบวก 376 ล้านบาทได้ล่ะคะ มันมีรายการอะไรมาอุ้มไว้เนี่ย พระเอกที่เข้ามาพลิกงบก็คือรายการพิเศษ 2 ก้อนใหญ่ครับ ก้อนแรกคือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือ FX gain สูงถึง 136 ล้านเหรียญสหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 4.3 พันล้านบาทครับ 4,000 กว่าล้านเลย แล้วอีกก้อนล่ะคะ อีกก้อนคืออภิมหาโปรเจกต์ภายในกลุ่มครับ บริษัทย่อยอย่าง BPP ตัดสินใจขายสิทธิการลงทุน 25% ใน BKV BPP Power กลับไปให้กับ BKV ครับ ขายคืนให้กันเอง ใช่ครับ ธุรกรรมนี้ทำให้ BPP ฟันกำไรเข้าบริษัทไปถึง 5,877 ล้านบาท เติบโตกระฉูด 924% เลย แม้จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายทางภาษีที่ต้องบันทึกตามมา แต่เงินก้อนนี้แหละที่ดันงบให้เป็นบวกอย่างที่เห็น นี่ เข้าใจมุมมองนี้ครับ แล้วก็เรื่องที่บริษัทลูกขายสินทรัพย์ให้บริษัทลูกอีกตัวในเครือเดียวกัน มันก็เหมือนแบบย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาไหมคะ ตลาดทุนเขาไม่น่าจะให้มูลค่ากับตัวเลขที่หมุนไปหมุนมาแบบนี้ ตกลงมันคือภาพลวงตาทางบัญชีชัดๆเลยหรือเปล่า คือการมองว่าเป็นแค่การย้ายเงินกระเป๋าซ้ายไปขวาเนี่ยอาจจะประเมินกลยุทธ์นี้ต่ำเกินไปนิดนึงครับ ต้องเจาะลึกไปที่กลไกของมันก่อน ยังไงคะ เรื่อง FX gain แม้จะเป็นตัวเลขทางบัญชี แต่มันกำลังสะท้อนแฟกต์ที่สำคัญมากครับ คือโครงสร้างสินทรัพย์ของบานปูส่วนใหญ่อยู่ในรูปสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งเป็น hard currency ในจังหวะที่เงินบอร์ดอ่อนค่า สินทรัพย์พวกนี้มีมูลค่าสูงขึ้นทันที นี่แหละครับเกราะป้องกันความเสี่ยงตามธรรมชาติชั้นดีเลย เป็น natural hedge นี่เอง แล้วเรื่องขายหุ้น BKV BPP เหรอคะ อันนี้ลึกซึ้งกว่านั้นครับ มันไม่ใช่แค่การแต่งงบ แต่คือการจัดระเบียบพอร์ตโฟลิโอที่ดึงกระแสเงินสดกลับมาที่บริษัทแม่จริง ดึงเงินสดกลับมาเพื่ออะไรคะ ในเมื่อสินทรัพย์ก็ยังอยู่ในเครือข่ายเดิม ๆ ก็เพื่อเตรียมกระสุนก้อนใหญ่ไว้ลุยต่อไงครับ การให้ BKV รวบศูนย์อำนาจบริหารโรงไฟฟ้าก๊าซในสหรัฐแบบ 100% ทำให้ BKV มีสเกลที่ใหญ่พอ และคล่องตัวพอที่จะไปสู้ในตลาดอเมริกาครับ เข้าใจละ
ฝั่งอเมริกาก็ลุยเต็มที่ ใช่ครับ ในขณะเดียวกันฝั่ง BPP ก็ได้กระแสเงินสดจริงเข้ามาทันที เพื่อไปลดภาระหนี้แล้วก็ทำให้งบดุลศาสตร์ขึ้น นี่คือการรีดไขมันดึงสภาพคล่องออกมาใช้ ในจังหวะที่โลกกำลังต้องการเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจใหม่ครับ มันเป็นวิศวกรรมทางการเงินที่เตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไป ไม่ใช่แค่ภาพลวงตา เป็นการจัดโครงสร้างเพื่อเอาเงินสดมากองไว้รอจังหวะบุกนี่เอง ทีนี้พอพูดถึงจังหวะบุกเนี่ยแม้ผลการดำเนินงานปกติไตรมาสแรกอาจจะดูท้าทายแต่บริบทโลกตอนนี้กำลังส่งลมใต้ปีกให้กับพญาอินทรีตัวนี้แบบไม่คาดฝันเลยนะคะ คุณกำลังหมายถึงสมรภูมิพลังงานดั้งเดิมใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ วิกฤตความขัดแย้งระดับโลกกำลังทำให้พลังงานดั้งเดิมกลับมาพังงาดอีกครั้ง ถูกต้องเลยครับ วิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ชัดเจนที่สุด ความตึงเครียดที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านและช่องแคบฮอร์มูสซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการขนส่งพลังงานกำลังสร้างความปั่นป่วนอย่างหนักเลยพอช่องแคบมีความเสี่ยงการขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG ก็ต้องเผชิญกับภาวะชะงักงันใช่ไหมคะ ใช่ครับซัพพลายก๊าซในตลาดโลกหายวับไปทันทีเลย คือฟังแล้วขอเปรียบเทียบสถานการณ์นี้แบบนี้นะคะ เหมือนเราพยายามรักโลก ลงทุนติดแผงโซลาร์เซลล์ราคาแพงๆ ไว้บนหลังคาบ้าน กะว่าจะใช้ไฟสะอาดเต็มที่ แต่พอพายุลูกใหญ่เข้าไฟดับทั้งเมืองโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟไม่ได้ แล้วยังไงต่อครับ สิ่งแรกที่ทุกคนทำก็คือวิ่งลงไปห้องใต้ดิน ไปกระตุกสายสตาร์ทเครื่องปั่นไฟดีเซลเก่าๆที่เสียงดังและควันดำนั่นแหละค่ะ แต่มันคือสิ่งเดียวที่ไว้ใจได้มากที่สุดในยามวิกฤต ซึ่งในสเกลระดับโลกเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินตัวนั้นก็คือถ่านหิน เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ และการวิ่งกลับไปหาเครื่องปั่นไฟเก่าเนี่ยมันสะท้อนออกมาในรูปแบบของราคาถ่านหินนิวคาสเซิลที่พุ่งทะยานขึ้นถึง 31% ไปแตะระดับ 136 ถึง 142 เหรียญสหรัฐต่อตันเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นไปเยอะมาก ประเทศในเอเชียและยุโรปก็เลยต้องยอมวางเป้าหมายรักโลกทิ้งไว้ชั่วคราวก่อน ใช่ครับ ต้องคว้าความมั่นคงทางพลังงานเอาไว้ก่อน เพราะระบบเศรษฐกิจจะปล่อยให้ไฟดับไม่ได้เด็ดขาด ธุรกิจเหมืองยุคใหม่หรือ Next Gen Mining ของแบนปูในอินโดนีเซียและออสเตรเลียก็เลยกลายมาเป็น Cash Cow แหล่งสูบฉีดเงินสดที่สำคัญมากครับ งบไตรมาสแรกก็ระบุชัดเจนเลยนะคะว่าธุรกิจนี้สร้างกำไร EBITDA ได้ทันทีถึง 155 ล้านเหรียญสหรัฐ ครับ เป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมาก ขอแทรกอธิบายคำว่า EBITDA สั้นๆ นิดนึงค่ะเพื่อบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับศัพท์การเงิน มันคืออะไรคะ แล้วทำไมตัวเลขนี้ถึงสำคัญกว่ากำไรสุทธิในบางกรณี พูดภาษาชาวบ้านเลยนะครับ EBITDA คือกำไรเงินสดจากการดำเนินงานเพียวๆ โดยยังไม่หักพวกบอกเบี้ย ภาษี หรือค่าเสื่อมราคาที่เป็นแค่ตัวเลขทางบัญชีครับ คือสะท้อนเงินที่เข้ามาจริงๆ ใช่ครับ มันบอกเราว่าธุรกิจหลักผลิตเงินสดเข้ากระเป๋าได้เก่งแค่ไหน ซึ่ง 155 ล้านเหรียญสหรัฐจากเหมืองถ่านหินนี่แหละ คือพลังเงินสดของจริงที่ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงองค์กร ในภาวะที่โลกต้องการพลังงานฉุกเฉินครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจสุดๆเลยค่ะ คือเงินสุดก้อนโตจากเหมืองถ่านหินเนี่ย มันไม่ได้ถูกเอาไปปันผลแจกจ่ายจนหมด หรือเอาไปเปิดเหมืองใหม่แบบสมัยก่อนนะ แต่มันกำลังถูกสูบฉีดไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับธุรกิจแห่งอนาคต นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐาน AI และ Data Center ใช่ครับ กลายเป็นว่าเงินจากโลกเก่ากำลังสร้างรากฐานให้โลกใหม่ นี่คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนข้ามยุคสมัยที่ต้องจับตาดูเลย ตอนนี้การขยายตัวของ AI กำลังทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลก พุ่งสูงขึ้นระดับระเบิดเลยนะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ ตลาดที่น่าสนใจที่สุดก็คือรัฐเท็กซัสหรือที่เรียกกันว่าตลาดไฟฟ้าระบบ ERCT ถูกต้องครับ มีการคาดการณ์ว่าสัดส่วนการกินไฟจาก Data Center จะเพิ่มจาก 4.4% เป็น 12% ภายในปี 2571 เลยนะครับ เดี๋ยวค่ะ ทำไมต้องเจาะจงที่ตลาด ERCT ในเท็กซัสด้วยค่ะ มันพิเศษกว่ารัฐอื่นยังไง ความพิเศษของ ERCT คือมันเป็นโครงข่ายไฟฟ้าอิสระครับ แทบจะไม่ได้เชื่อมต่อกับรัฐอื่นเลย แปลว่าถ้าความต้องการใช้ไฟฟ้าในเท็กซัสพุ่งสูงขึ้นจากการตั้ง Data Center พวกเขาไม่สามารถไปดึงไฟฟ้าจากรัฐข้างเคียงมาช่วยได้ง่ายๆ ไฟฟ้าต้องถูกผลิตและบริโภคในรัฐนั้นเป็นหลักครับ เก็ตเลยค่ะ นี่แหละคือจุดที่แบรนด์พูเข้าไปเสียบปลั๊กผ่านกลุ่มธุรกิจ US Closed Loop Gas และ Power Plus ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ Temple I และ Temple II ตอนนี้เดินเครื่องเต็มกำลัง โดยมี capacity factor สูงถึง 62% ครับ
เดี๋ยวขอขยายความคำว่า capacity factor 62% นิดนึงค่ะ ตัวเลขแค่นี้ถือว่าเยอะล้างเหรอคะทำไมไม่เดินเครื่อง 100% ไปเลยล่ะคะ คือในวงการวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ capacity factor คืออัตราส่วนการเดินเครื่องจริง เทียบกับกำลังผลิตสูงสุด ตัวเลข 62% สำหรับโรงไฟฟ้าก๊าซขนาดใหญ่ ถือว่าสูงและมีประสิทธิภาพมากแล้วครับ อ๋อเหรอคะ ถ้าเทียบกับพวกพลังงานหมุนเวียนล่ะคะ ลองเทียบกับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ดูครับ มี capacity factor เฉลี่ยแค่ประมาณ 20-25% เอง เพราะมันผลิตไฟได้แค่ตอนมีแดด ส่วนที่เหลือต้องหยุดพักหรือซ่อมบำรุง พอ Temple I และ True เดินเครื่องได้ถึง 62% ก็แปลว่ามันจ่ายไฟเข้าสู่ระบบได้อย่างสม่ำเสมอและทรงพลังมากๆเลยสิคะ ถูกต้องครับ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ BKP เตรียมขยายสเกลใหญ่ โดยการล็อกสัญญาเครื่องกังหันก๊าซหรือ CCGT กำลังการผลิตรวม 1,200 เมกะวัตต์ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมผุดโปรเจกต์ Temple 3 หรือโรงไฟฟ้าแห่งใหม่สำหรับป้อน AI โดยเฉพาะเลยครับ ว้าว CCGT มันคือเทคโนโลยีอะไรคะทำไมต้องล็อกสเปคตัวนี้เพื่อ Data Center ด้วย CCGT ย่อมาจาก Combined Cycle Gas Turbine หรือโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซพลังความร่วมครับ ความเจ๋งของมันคือ มันเอาก๊าซธรรมชาติมาเผาไหม้เพื่อปั่นไฟรอบแรก แล้วเอาความร้อนทิ้งจากการเผาไหม้นั้น ไปต้มน้ำให้เป็นไอ เพื่อไปปั่นกังหันไอน้ำผลิตไฟได้อีกรอบหนึ่งครับ โห ได้ไฟ2เด้งเลย ใช่ครับ มันเลยมีประสิทธิภาพสูงมาก ประหยัดเชื้อเพลิง และที่สำคัญคือ เปิดปิดเครื่องหรือเพิ่มลดกำลังการผลิตได้รวดเร็วทันใจ ตอบสนองดีมานด์ของ Data Center ได้แบบเรียลไทม์เลย คือแบบเวลาพูดถึง AI คนส่วนใหญ่จะนึกถึงบริษัททำซอฟต์แวร์สุดล่ำหรือบริษัทออกแบบชิปประมวลผลอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าบริษัทพลังงานจากยุคอุตสาหกรรมอย่างแบรนด์พูกำลังทำตัวเป็นคนขายพลั่วและจอบในยุคตื่นทอง AI ซะงั้น เปรียบเทียบได้ตรงจุดที่สุดเลยครับ ย้อนกลับไปยุคตื่นทองเนี่ย คนที่รวยที่สุดและได้เงินชัวร์ๆไม่ใช่คนที่ลงไปขุดเหมืองหาทองนะคะ แต่คือคนที่ขายอุปกรณ์ขุดทองให้พวกเขานั่นแหละ เป๊ะเลยครับ และเหตุผลที่โรงไฟฟ้าก๊าซคือพลั่วทองคำในยุคนี้ เพราะ AI ต้องการสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้าแบบ base load ครับ มันคือกระแสไฟฟ้าที่ต้องจ่ายได้นิ่ง เสถียร ไม่กระตุก และห้ามหยุดพักตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งพลังงานลมหรือแสงอาทิตย์เพียวๆยังตอบโจทย์นี้ไม่ได้ 100% สินะคะ ใช่ครับ ก๊าซธรรมชาติบวกกับระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ หรือ BESS จึงเป็นจิ๊กซอว์เดียวที่เติมเต็มความต้องการนี้ได้ในตอนนี้ครับ เห็นภาพชัดเลยค่ะว่าโอกาสในตลาด AI มันใหญ่โตแล้วก็ต้องเคลื่อนตัวเร็วมากขนาดไหน ซึ่งนี่แหละค่ะนำไปสู่ประเด็นถัดไป นั่นคือแผนการควบรวมกิจการเพื่อสร้างนิวโคร่างทอง ครับ เพราะดูจากโครงสร้างเดิมของบริษัทที่ซ้อนกันไปซ้อนกันมา มันน่าจะอุ้ยอ้ายเกินไปสำหรับการสู้ศึกระดับโลกที่ต้องตัดสินใจเร็วแบบนี้ ตอนนี้แกนควบรวมแบนพูและ BPP เข้าด้วยกันเพื่อตั้งบริษัทใหม่หรือ Newco เนี่ยได้รับการโหวตอนุมัติจากผู้ถือหุ้นท่วมท้นถึง 99.9% ไปแล้วนะคะ ถือเป็นมติที่เอกฉันท์มากครับ นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อนะ แต่คือการรื้อโครงสร้างทั้งหมดใหม่หมดจด เพื่อลบความซับซ้อนของการถือหุ้นไขว้กันไปมา งั้นเราลองกางตัวเลขอัตราแลกหุ้นหรือ swap ratio ออกมาดูกันหน่อยค่ะ ข้อมูลบอกว่า 1 หุ้นแบนพูเดิม จะแลกได้ 0.38242 หุ้น Newco ส่วน 1 หุ้น BPP เดิม แลกได้ 0.80208 หุ้น Newco โดยปรับราคาพาใหม่เป็น 10 บาท ตัวเลขทศนิยมมาเต็มเลย ใช่ค่ะ คำถามคือตัวเลขพวกนี้มันมาจากไหนคะทำไมถึงไม่แลกแบบ1 ต่อ 1ไปเลย แล้วแบบนี้นักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่จะไม่รู้สึกว่าสัดส่วนตัวเองโดนเจือจางหรือดิลูทเหรอคะ ตัวเลขพวกนี้ไม่ได้ถูกสุ่มขึ้นมาลอยๆนะครับ มันเกิดจากการประเมินมูลค่ายุติธรรม หรือ fair value ของกระแสเงินสดในอนาคตที่แต่ละบริษัทจะทำได้ แล้วนำมาปรับน้ำหนักให้สะท้อนมูลค่าแท้จริง ก่อนนำมารวมกันครับ อ๋อ คือคิดตามมูลค่าที่แท้จริงของแต่ละฝั่ง ใช่ครับ สิ่งที่นักลงทุนต้องทำความเข้าใจคือจำนวนหุ้นในพอร์ตอาจจะดูน้อยลงตามอัตราส่วน แต่เค้กก้อนใหม่ที่เรียกว่านิวโคเนี่ยมันมีมูลค่าของหน้าเค้กที่เข้มข้นขึ้น ไร้ไขมันส่วนเกิน และที่สำคัญที่สุดคือ มันกำจัดสิ่งที่เรียกว่า holding discount ทิ้งไปได้ครับ ไอ้คำว่า holding discount หรือส่วนลดจากการเป็นบริษัทแม่เนี่ยมันทำงานยังไงคะทำไมมันถึงกดทับมูลค่าหุ้นอยู่ตลอด ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ เวลาเรามีบริษัทแม่ไปถือหุ้นบริษัทลูกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน
นักลงทุนในตลาดมักจะมองว่าบริษัทแม่มีความซับซ้อนในการบริหาร และมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่ทับซ้อนกัน ตลาดเลยทำการตีราคามูลค่าบริษัทแม่ให้ต่ำกว่ามูลค่ารวมของบริษัทลูกๆที่แม่ถืออยู่เสมอครับ เข้าใจละโดนดิสเคาตลอด นี่แหละครับคือ holding discount การทำนิวโคคือการทุบโครงสร้างซ้อนทับนี้ทิ้งไป เอากำไรและกระแสเงินสดทั้งหมดมารวมกันที่บรรทัดเดียว เป็นการปลดล็อกมูลค่าให้ตลาดเห็นเนื้อแท้ของธุรกิจชัดๆเลยครับ คือขอเปรียบแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมมันเหมือนสายไฟหลังทีวีที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมด เครื่องเกมกล่องทีวีลำโพง พอเราจะเสียบปลั๊กหรือถอดสายทีก็งงว่าสายไหนเป็นของใคร การทำนิวโคมันก็เหมือนการดึงสายไฟทั้งหมดมาจัดระเบียบ เสียบเข้าฮับเดียวๆที่เป็นศูนย์กลางทรงพลังสั่งการง่าย พอคนนอกมองเข้ามาก็จะเห็นคุณค่าของอุปกรณ์แต่ละชิ้นชัดเจนขึ้น เปรียบเทียบได้ดีมากครับ การจัดทัพใหม่ 4 ขาธุรกิจก็ชัดเจนขึ้นมาก ทั้งเหมืองยุคใหม่ก๊าซสหรัฐ ธุรกิจไฟฟ้าและเทคโนโลยีอนาคต แผนงานตอนนี้คือเดือนพฤษภาคม 2569 จะเข้าสู่กระบวนการรับซื้อหุ้นจากผู้ที่ขัดขานครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ จากนั้นจะขอพักการซื้อขายชั่วคราวประมาณ 10 วัน เพื่อจัดการระบบโอนย้าย และคาดว่านิวโคจะพร้อมพองงาดเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ได้ภายในไตรมาส 3 ปี 2569 นี้ครับ นี่คือไทม์ไลน์ที่นักลงทุนต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย ซึ่งการพูดถึงการปลดล็อกมูลค่าพาเราเข้ามาสู่หัวใจสำคัญที่สุดของนักลงทุนในประเด็นสุดท้ายค่ะ หน้าปัดเทคนิคและการวิเคราะห์มูลค่า เป็นส่วนที่ทุกคนรอคอยเลยครับ คือในเมื่อเรากางข้อมูลดูหมดแล้วว่ามีกระแสเงินสดหนุนหลังมีอนาคตการขายไฟให้ AI ที่จับต้องได้แถมโครงสร้างนิวโคก็กำลังจะเกิดคำถามคือแล้วทำไมตอนนี้ราคาหุ้นบนกระดานมันถึงยังดูซึมๆคะมันสะท้อนสิ่งที่เราคุยกันไปแล้วหรือยังเนี่ย ถ้าเราเอาไม้บรรทัดมาวัด valuation ปัจจุบันนะครับ จะพบความจริงที่เกือบจะเป็นความผิดปกติทางตลาดหรือ market anomaly เลย ผิดปกติยังไงคะ ค่า PBV หรือ price to book value ของแบรนด์พูปัจจุบันถูกกดลงไปเหลือแค่ 0.46 เท่าครับ 0.46 เท่านี่มันหมายความว่าอะไรคะ ความหมายก็คือ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 11.03 บาท แต่ตลาดกลับซื้อขายกันอยู่แถวๆ 5.55 บาทครับ โอ้เดี๋ยวค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ใช่ครับ นั่นแปลว่าในทางทฤษฎี นักลงทุนสามารถซื้อเหมืองถ่านหิน โรงไฟฟ้าก๊าซในเท็กซัส และโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของบริษัท ได้ในราคาลดล้างสต็อกเกินครึ่งเลยนะครับ โอ้โห ถูกมากจริง แถมในระหว่างที่ถือรอการกลับตัว บริษัทยังมีปันผลหล่อเลี้ยงในระดับ 5.4% ซึ่งเป็นเบาะรองรับความเสี่ยงที่ดีมากเลยครับ ๆ คือถ้ามันถูกขนาดนั้นทำไมตลาดยังเมินล่ะคะ เพราะดูจากข้อมูลคอนเซนแซสของสมาคมนักวิเคราะห์สถาบันชั้นนำส่วนใหญ่ก็ให้คำแนะนำซื้อนะคะ ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 6.48 บาท ครับ บางสำนักให้เป้า re-rating ทะลุไปถึง 7.10 ถึง 7.70 บาทด้วยซ้ำครับ ส่วนหน้าปัดเทคนิคก็ชี้ชัดเลยว่าโซน 5.50 ถึง 5.55 บาทเป็นแนวรับประการหินแกร่งที่มีแรงซื้อพยุงไว้ แต่ด่านทดสอบสำคัญคือแนวต้าน 6.00 และ 6.50 บาทที่ต้องฝ่าไปให้ได้เพื่อเปลี่ยนเทรนด์ ถูกต้องตามเทคนิคเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ สถาบันเชียร์กราฟมีแนวรับชัด พื้นฐานธุรกิจเปลี่ยน เป็นไปได้ไหมคะว่านักลงทุนทั่วไปยังคงติดภาพจำเดิมๆเสพติดความกลัวกับคำว่าถ่านหินมากเกินไป จนมองไม่เห็นเพชรเม็ดใหม่ที่กำลังเจรนายตัวเองอยู่ ผมว่าเป็นความเห็นที่เฉียบขาดมากครับ ตลาดทุนมักจะมี bias หรืออคติกับหุ้นพลังงานยุคเก่า โดยมักจะตั้งสมมุติฐานว่าธุรกิจถ่านหินจะตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ เลยตีมูลค่ากระแสเงินสดจากถ่านหินให้เป็นศูนย์ล่วงหน้าไปเลย ทั้งที่มันยังผลิตเงินสดเข้าบริษัทปีละมหาศาลเลยนะคะ ใช่ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะ ตลาดยังไม่ได้นำเอา growth story ของ data center ในอเมริกา และการลบ holding discount จากการทำ new co เข้าไปคำนวณในราคาหุ้นปัจจุบันเลย นี่จึงเป็นรอยต่อของ valuation ที่เปิดกว้างมากสำหรับคนที่เข้าใจกลไกและมองทะลุหมอกควันของความกลัวไปได้ครับ ถือว่าพญาอินทรีตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์จริงๆค่ะ และนั่นก็คือการชำแหละผลประกอบการไตรมาสแรกและเจาะลึกโรดแมปนิวโคร่างทอง ที่เรานำมาฝากกันจากการวิเคราะห์ข้อมูลแหล่งต่างๆในวันนี้นะคะ เป็นภาพรวมที่เห็นทั้งความท้าทายและโอกาสที่ชัดเจนมากครับ ก่อนจากกันไปวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้เพื่อนซีผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ ครับผม
คือในขณะที่ทั่วโลกกำลังวิ่งกวดเทคโนโลยีล้ำสมัย พยายามสวมบทบาทรักโลกแบบ 100% แต่ตลกร้ายก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรม AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกเนี่ยกลับหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพึ่งปลาสายเลือดแห่งฟอสซิลและก๊าซธรรมชาติเพื่อแลกกับความเสถียรขั้นสูงสุดที่เทคโนโลยีเรียกร้อง เป็น ironical truth ของยุคนี้เลยครับ บางทีฮีโร่ในเงามืดตัวจริงของยุค AI อาจจะไม่ใช่ชิปประมวลผลความเร็วสูงดีไซน์สุดล้ำหรอกค่ะ แต่เป็นโรงไฟฟ้าหน้าตาธรรมดาที่เดินเครื่องอยู่เงียบๆจ่ายไฟนิ่งๆตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่โลกไม่เคยสังเกตเห็นก็ได้นะคะ คมขายมากครับ ทิ้งท้ายได้น่าคิดจริง ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ลุยข้อมูลเจาะลึกอันดุเดือดนี้มาด้วยกันจนจบเลยนะคะ ขอบคุณทุกยอดซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่คอยสนับสนุน และเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงให้ทีมงาน AI ของเรามีแรงไปขุดเจาะอินไซต์ลึกๆแบบนี้มาฝากกันค่ะ ๆ ครับ ฝากกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ เพื่อให้สังคมมดงานร่างทองของพวกเราเติบโตไปด้วยกันครับ และพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากเห็นหน้าปัดเทคนิคของหุ้นในพอร์ตตัวเองแบบกริบๆแบบนี้ สามารถส่งชื่อหุ้นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในรายการถัดไปแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ